ด้วยผมลงcustom node อันหนึ่งที่มันช่วยดาวน์โหลดให้เลย หน้าที่เพื่อนหล่อๆเลยจิ้มแล้วรอ หล่อไหมฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกวิธีลง Comfy UI บน Runpod ก็สำหรับคลิปแรกของปีนี้นะครับผมก็ได้แชร์วิธีการใช้ Runpod แบบละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถกลับไปดูลิงก์นี้ได้นะครับต่อไปนี้ผมก็คงจะปักคลิปนี้ไว้ใน description ตลอดแล้วก็คงไม่พูดซ้ำในวิธีการลง Comfy UI และวิธีการใช้ Runpod เพื่อนๆก็สามารถจะมาดูคลิปนี้ได้ในอนาคตนะครับส่วนวันนี้ผมก็จะทำคลิปใหม่เกี่ยวกับวิธีการ install สำหรับ Comfy UI ก็หลักๆก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมาเซตRunpod ให้เพื่อนๆดูแบบด่วนๆวันนี้ผมจะใช้ Secure Cloud ของการ์ดจอ3090นะราคาก็โอเค 0.4 โดยประมาณก็คือ10 15 16 บาทโดยประมาณต่อชั่วโมงผมก็เหมือนเดิมก็ตั้งฟิลเตอร์ตั้งคูลได้ 12.8 ตึ๊ดๆแล้วผมก็จะเจอตัวนี้ตัว3090ซึ่งให้ VRAM 24แล้วก็แรมเครื่อง117ซึ่งเหลือเฟือต่อการเจนรูปภาพนะฮะก็เหลือเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเทมเพลตในส่วนรายละเอียดว่าอะไรคืออะไรเดี๋ยวเพื่อนๆกลับไปดูคลิปที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ครับบนวิธีการเรียกว่าลง Runpod อย่างละเอียดที่ผมแค่ทำให้ดูด่วนๆซึ่งใน 2026 ผมก็คงใช้อันนี้ตลอดครับRunpod ของเวอร์ชัน 2.8 เพื่อนๆใช้นี้ตามได้เลยแล้วก็มากด edit ชอบนี่พื้นที่ทำงาน 150 ตอนนี้ผมไม่เซฟงานผมใส่เป็น0ก็เพิ่มพอร์ตตรงนี้เป็น8188แล้วก็กดเซฟแล้วก็มาล่างสุดกดโอเคครับพอขึ้นหน้านี้เราก็กดจุดเตอร์ก็เหมือนเดิมเราก็มาเปิดเทอร์มินอลอันนี้ก็ไปที่ GitHub ของผมนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้หน้า description ก็ได้ทำการอัปเดตไฟล์สคริปต์ในการ install Comfy UI หลักเพื่อนๆมาที่ไฟล์สคริปต์ก็ปี 2026 ผมแนะนำให้เพื่อนๆเราใช้ไฟล์นี้แหละผมอัปเดตอะไรใหม่ๆทำให้ชีวิตง่ายขึ้นก็คือ install Comfy UI 3040x เวอร์ชัน3 v3 เดิมกดดาวน์โหลดก็แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาลากเข้ามาไฟล์นี้มันก็จะถูกมาไว้ใน workspace ของเรากด terminal เวอร์ชันนี้สมมติว่าจริงๆผมจะบอกให้เพื่อนๆสร้าง virtual environment ทุกครั้งใช่ไหมสมมุติเราลืมเราพิมพ์EASH เลยแล้วก็ install กด tab ปุ๊บให้มันจะเตือนถามว่าเฮ้ยมี virtual environment หรือยังถ้าเราเรียกว่ายังไม่มีวงเล็บ VNV ตรงนี้ให้เพื่อนๆกด no นะกด n no ก็หลักๆผมก็พิมพ์ตรงนี้ไว้ให้แล้วว่าให้พิมพ์คำสั่งนี่ python -m เพื่อน copy ได้เลย python -m VNV copy วาง python -m VNV ตรงนี้วางแล้วก็ดูว่าเราสร้าง virtual environment folder ขึ้นมาหรือยังเนี่ยนี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วเราสามารถ copy คำสั่งที่2ได้เลย source ตึ๊ดๆนี้ copy ไปใช้เลยที่วางปิดง่ายขึ้นนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการ VNV อยู่ในวงเล็บนี้ครับคือ virtual environment activate แล้วอันนี้เราก็ install ได้ละก็พิมพ์คำสั่งเดิม bash install กดตัว i ตัวเล็กกด tab มันก็จะถามว่ามีหรือยังวัยรุ่นตอนนี้ก็คือเรามีแล้วนะตอนนี้ก่อนหน้านี้เราไม่มีเราเป็น root อยู่ผมต้องการให้มีVNV นำหน้าก็คือ virtual environment activate ตอนนี้ก็กด Y ได้ละ Y เข้าไปกด enter ก็มันจะเข้า process ในการ install Comfy UI แล้วตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก็มารีวิวให้หน่อยผมสร้างเพิ่มอะไรเข้ามาก็คือหลักๆก็อีกตัวเช็คลืม install virtual element ผมส่วนตัวผมลืมไงฮะผมก็เลยใส่เข้าไปกันลืมที่เหลือเหมือนเดิมผมยังใช้ CUDA 12.6 นะฮะในการ install Comfy UI ของผมเนื่องด้วยจริงๆ Comfy UI ตอนนี้มันอัปเดตไปถึงเวอร์ชัน CUDA 13 แล้วแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นมันสำหรับการ์ดจอ 50 ซึ่งผมไม่ค่อยใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้เนี่ยการ์ดจอ 30 40 ซะมากกว่าก็คือ 12.6 ยังทำงานได้ดีณวันนี้มกราคม 2026 เอาไว้ถ้าเกิดมันเจ๊งกระบงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีก็ที่เหลือก็ install requirement install custom node นู่นสิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาก็มี custom node ตัวช่วยในการ install เดี๋ยวผมพาทัวร์ว่าผมเพิ่มอะไรมาบ้างโอเคนะครับพอเห็นบรรทัดนี้ก็แสดงว่า install ทุกอย่างราบรื่นไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะก็หลักๆเพื่อนๆสามารถ copy คำสั่งนี้ได้เลย cd ก็ให้แล้วก็ python main.py listen ในตัวนี้
ตัวอย่างเตรียมมาให้ไปแล้วcopy วางโอเคนะฮะก็คือตอนนี้มันจะเริ่มรันเซิร์ฟเวอร์ Comfy UI แล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆชำเลืองมองตอนนี้เรารันด้วย Linux Python เวอร์ชัน 13.12.3 นะฮะ Workspace นู่นนี่นั่นไปผ่านใช้ Python เวอร์ชันนี้ CUDA 12.6 เท่าที่ผมเซตเอาไว้ใน installer ใช้การ์ดจอ 3090 มีแรมเครื่องอยู่ประมาณ100 จิกแรมการ์ดจอ VRAM 14 กิกการ์ดจอตัวนี้นะแต่สิ่งที่แชร์ให้ดูตรงนี้ก็คือ warning นู่นนี่นั่นไอ้นี้มันสำหรับอย่างที่บอกคือ Comfy UI เหมือนเขาอัปเดตสำหรับ CUDA 13 แล้วแต่เนื่องด้วย Runport เราไม่มีเซิร์ฟเวอร์ 13 นะครับผมก็เลยเรียกว่าแล้วก็มันสำหรับพวกการ์ดจอ 50 ด้วยซึ่งส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยใช้บ่อยใช่ไหมเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงการ์ด 50 30 90 นี่ก็เหลือจะกินแกงแล้วเพราะงั้นไอ้ warning นี้ก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไรซึ่งมันทำงานได้ไม่มีแล้วก็อื่นๆ warning อื่นๆก็คืออันนี้มัน warning ตึ๊ดๆว่ามันไม่เจอ directory นี้แต่ว่ามัน fix แก้ไขให้มันใช้งานได้อัตโนมัติแล้วก็คือไม่มีปัญหาก็คือเป็นในส่วนของ custom node ที่จะใส่เพิ่มเข้ามานะฮะซึ่งทุกอย่างโอเคไม่ติดปัญหาอะไรส่วนอันนี้ก็เป็นปัญหาdatabase อะไรนิดหน่อยก็เป็นแค่มันเตือนแต่ไม่เป็นไรแต่พอมาเห็นไอ้นี้ขึ้นมาแล้วแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์เรารันแล้วเพื่อนๆกลับมาหน้า UI มาหน้า run port มากดตรงพอร์ต 8188 นี่ของ Comfy UI นะฮะกดลิงก์ปุ๊บเปิดเว็บไซต์ซึ่งเราจะเริ่มใช้งาน Comfy UI แล้วก็จริงๆใช้เวลาไม่นานไม่เกิน5 นาทีก็หลักๆเดี๋ยววันนี้ผมพาทัวร์วิธีดาวน์โหลดโมเดลนะฮะหลักๆยังไม่ได้ลงลึกวิธีใช้ Comfy UI ในการใช้ Comfy UI จริงๆคราวหน้าแล้วกันก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เช่นcustom node ที่ผมใส่เพิ่มเข้ามาใน install file นะก็คือตัวดาวน์โหลดตัวช่วยดาวน์โหลดโมเดลให้ง่ายขึ้นสมมติวันนี้เราจะมาเล่น Chat Image Turbo ตัวนี้ฮะเพื่อนๆใช้ workflow นี้ได้เลยเวลาเรา install ใหม่ๆใช่ไหมเราจะโดนเตือนเทมเพลตว่ามันไม่มีโมเดลนี่ซึ่งถ้าเป็นสคริปต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมจะแนะนำให้เพื่อนไปกด copy ปุ่ม URL ไป Jupyter ไป Comfy UI ไปโมเดลไปอะไรเมื่อกี้ตัว text encoder สมมติผมก็จะมาบอกว่าให้มานี่ตืดๆอันนี้เป็นวิธีเก่าที่จริงๆก็ควรรู้ใช่ไหมก็เพื่อนๆกดนี่ใหม่ให้เราแน่ใจว่าเราอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วกด terminal นะฮะเราใช้คำสั่ง wget นั่นคือวิธีเก่า wget แล้วตามด้วยลิงก์ที่เรา copy มานี่คือวิธีเก่าก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่ด้วยผมลงcustom node อันนึงที่มันช่วยดาวน์โหลดให้เลยหน้าที่เพื่อนหล่อๆเลยจิ้มแล้วหล่อไหมฮะก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็น custom node สำหรับ run pod นะครับใช้ได้บน run pod เท่านั้นเท่าที่ผมอ่านคอมบ้านไม่น่าจะใช้ได้อันนี้เพื่อนๆลองดูนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเท่าที่อ่านมันเหมือนกับว่ามันสำหรับพวกใช้บน run pod ก็ตอนนี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปพิมพ์คำสั่ง wget แต่รู้คำสั่งนี้ไว้ดีนะเพราะว่าบางทีเราอยากดาวน์โหลดอะไรที่มันไม่มีในนี้นะเราสามารถใช้ได้เหมือนกันเราก็ยังไม่ทิ้งความรู้เก่านะครับอย่าลืมก็คือวิธีดาวน์โหลดไฟล์ใดๆนะเราต้องรู้ว่าเราจะมาใส่ในโฟลเดอร์ไหนก็อย่างในตัวนี้มันต้องดาวน์โหลด4โมเดลใช่ไหม text encoder VAE สมมติ VAE ไฟล์ต่อไปเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเข้ามาในนี้นะกดterminal อันใหม่นะเช็คว่ามันอยู่ VAE นะกด terminal อันใหม่ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำสั่ง wget นะอย่างเงี้ยเราก็ copy URL สมมติแล้วก็กดวางแต่ว่านี่มันดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดซ้ำก็อันนี้มันเป็นโนดที่เรียกว่าค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับคนใช้ run pod นะฮะตอนแนะนำก็คือผมใส่มาให้แล้วแหละในสคริปต์V3 นี้นะฮะก็คือคือ custom node พวกนี้ก็เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยก็หลักๆไอ้นี้พอมันดาวน์โหลดเสร็จนู่นนี่นั่นนะก็บอกให้เรา refresh ก็เป็นการ refresh หน้าจอทีก็อันนี้ก็เป็น workflow ของ Z Image นะเป็นพื้นฐานที่อยากให้คนใหม่ที่เพิ่งมาเล่นวงการ Open Source Comfy UI ให้ลองจาก Z Image เลยฮะก็หลังจากเพื่อนๆจิ้มดาวน์โหลดโมเดลก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็ทุกอย่างมันจะถูกทำให้อัตโนมัติเพื่อนๆแค่กด run จะเจนรูปได้เลยก็โดยคร่าวๆ workflow นี้เพื่อนๆใส่พร้อมตรงนี้
แล้วก็ workflow นี้มันมีถ้าเพื่อนใหม่งงอะไรสีม่วงสีม่วงก็คือมันไม่ได้ถูก activate โหนดนี้จะไม่ทำงานประมาณนั้นมันเรียกว่า bypass ส่วนเราจะทำงานแค่อันนี้เท่านั้นเพราะงั้นหลักๆก็คือเขาก็แค่ใส่พร้อมอยากได้ผู้หญิงสาวลาตินนู่นนี่นั่นผมหยิกผมบลอนด์ก็ว่าไปไอ้นี้มันImage มันรองรับภาษาไทยด้วยเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันเช่นอะไรดิผู้ชายเกย์ ผู้ชายเกย์จูงวัวลองดูมันจะรู้จักไหมจูงวัวในนาภาษาบ้านๆเลยมันจะรู้จักไหมเนาะไม่ใช่แก้ดิชายเกย์ผู้ชายเกย์จูงวัวในนาโอเคมันยังแก้ให้ผมได้อยู่แต่ก็ยังไม่ได้เก๋มากขอเป็นแก่งำเลยแก่80 ปีไปเก๋80 ปีเพราะงั้นเพื่อนๆสามารถใช้พร้อมภาษาไทยได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับโอเค แก่สมใจโอเคนะฮะเพราะงั้นเราจะได้ดังที่ขอเพราะงั้นมันเป็นโมเดลที่ดีมากแนะนำให้ใช้ส่วนไอ้กล่องนี่เขาเรียกว่าโหนดนะฮะ1 โหนด 2 โหนดสิ่งที่เขาทำคือเขาต่อจากนี้มานี่ก็เดี๋ยวไว้วิธีใช้หลักๆจริงๆเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดในคลิปต่อไปนะฮะวันนี้แค่จะพามาทัวร์วิธี install Comfy UI กับ install โมเดลให้ดูแค่นั้นเองฮะก็อีกอันนึงที่อยากจะแชร์ให้ดูเป็นสมมติเราไปหาให้ดูเพื่อนๆทุกอันในนี้เพื่อนๆลองจิ้มเล่นดูเช่นผมจะทดลองกับ Qwen Image สมมติผมจะใช้นี่ Qwen Image Edit ตัวใหม่ล่าสุดก็เหมือนเดิมเพื่อนๆก็เวลาเปิดขึ้นมาใหม่เรายังไม่มีโมเดลมันจะเด้งเห็นไหมปุ่มดาวน์โหลดสีน้ำเงินเพื่อนๆกดจิ้มไหมฮะแล้วก็ดาวน์โหลดที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้แต่ละโมเดลนี้8 กิกอันนี้200 เมกอันนี้38 กิกะไบต์ก็ค่อนข้างใหญ่ก็ใครจะเล่นก็มากดดาวน์โหลดเองกันนะครับในส่วนที่2ที่ผมจะมาแนะนำที่ผมใส่เข้ามาคือตัว CV AI ก็ส่วนใหญ่ใครที่เข้าสู่วงการ Open Source ควรรู้จักเว็บไซต์นี้นะ CIVITI เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ฮะถ้าใครยังไม่มีก็ให้มาสมัครซะเพราะว่าเป็นเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านสำหรับคนใช้ฟรีนะฮะมันต้องมีส่วนผมเดี๋ยวผมจะ sign in ให้ดูผมสมัครผ่าน Discord นะผมก็จะล็อกอินด้วย Discord ก็ install นู่นนี่นั่นอนุญาตปุ๊บแล้วแต่ใครจะ sign up โดยวิธีไหนก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่ผมจะพามาทัวร์คือ custom node ที่เรียกว่า CV อันนี้ที่อยู่เมนูข้างบนนี้เพื่อนกดมาซึ่งไอ้ตรงนี้สิ่งที่เขาต้องการคือ API key นะฮะซึ่งเพื่อนๆมาหน้าเว็บ CVAI มากดตรงโปรไฟล์ของตัวเองมากดรูปฟันเฟืองข้างล่างสุดนี้ฮะแล้วก็มาล่างสุดตรงนี้ผมมีของเก่าอยู่เดี๋ยวผมลบใหม่ก็เพื่อนๆกดนี่ add API แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ชื่อนู่นนี่นั่นซึ่งเราจะได้รหัส random มาเพื่อนๆกดนี่ copy ปุ๊บก็ให้แล้วมาใน Comfy UI กดวางแล้วก็ผมจะให้ default set เอาไว้เป็นลอร่านะdefault path ดาวน์โหลดไฟล์ลอร่าให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ถ้าเกิดใครจะดาวน์โหลดโมเดลดาวน์โหลดwhatever โมเดลอื่นๆนะก็มาเลือกตรงนี้เอาเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ลอร่านะฮะก็กดเซฟไปปิดแล้วทดสอบว่ามันเซฟไหมโอเคมันเซฟ API ให้เราแล้วเมื่อมาแท็บดาวน์โหลดข้างหน้าก็เดี๋ยวเห็นไหมมันจะเซฟโฟลเดอร์พาธให้เราอัตโนมัติมันจะไฟล์ที่มันจะดาวน์โหลดมันจะเก็บไว้ในลอร่าให้อัตโนมัตินะฮะให้เพื่อนๆมาตรงเนี่ยเมนูโมเดลอันนี้มาตรงฟิลเตอร์สมมติคนใหม่ไม่น่าจะมีติ๊กแบบผมนะมันยังว่างๆแบบนี้อยู่ให้เพื่อนๆกดสีน้ำเงินลอร่าทีนึงสมมติผมจะใช้ Z Turbo ลอร่าใช่ไหมซึ่งมันจะฟิลเตอร์ทุกอย่างเป็นที่เกี่ยวกับเพื่อนๆสามารถดูได้มุมบนซ้ายเขียนลอร่าแล้วก็ ZIT ก็คือ Z Image Turbo แล้วที่เหลือก็เลือกเลยอยากได้อันไหนเลือกจิ้มเลือกนะเดี๋ยวผมจะทดลองสมมติผมชอบ GB Style อันนี้ก็หลักๆที่เพื่อนๆมาดูในกล่องนี้จะมีข้อมูลสำคัญแล้วส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ developer ที่เขามีไว้ให้นะแต่สิ่งที่เราต้องการตรงนี้ก็คือนี่ CVIE model ให้เพื่อนเนี่ยกดจิ้มเลขนี้จิ้มปุ๊บเอามาวางในนี้กดวางแล้วรอมันสักแป๊บหนึ่งมันจะเด้งข้อมูลของโมเดลนี้เด้งขึ้นมาแล้วผมก็จะเลือกดาวน์โหลดลอร่าโมเดลปุ๊บก็ให้กดดาวน์โหลดอย่างเงี้ยชีวิตง่ายขึ้นมันก็จะทำการดาวน์โหลดไปไว้ในลอร่าให้เราไปเช็คได้นะมันจะชื่อไฟล์เนี่ย dark gb ก็มาเช็คดูโมเดล
ลากโอเคนะฮะมันมีเนี่ยโมเดลมาแล้วชื่อโมเดลลอร่าดาร์กจิบิเพราะงั้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จให้เพื่อนๆมากด refresh ทีหนึ่งตัว C edit หรือกดตัว R ก็ได้อันนี้ให้ดูแล้วมันก็จะ refresh โมเดลให้เราอันนี้เป็นโมเดลเควนนะผมจะปิดไปก่อนแล้วยกตัวอย่างให้ดูเราจะใช้ Set Turbo Lora ซึ่งอันนี้เราไม่ใช้เราจะเพื่อนๆกด Ctrl ค้างครับอันนี้แล้วกด Ctrl B bypass ไปกด Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างเพื่อลากกล่องนี้แล้วกด Ctrl B เพื่อ activate มันอันนี้เราสามารถเข้าไปดูข้างในก็ได้เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะครับวิธีใช้คร่าวๆเราเข้าไปดูนู่นนี่นั่นแต่ส่วนใหญ่มันไม่ต้องเซตอะไรแล้วมันสำคัญเราต้องเข้ามาดูใน Case Sampler มันโอเคมันเซตให้เรียบร้อยแล้ววิธีออกจาก Subgraph ก็คือมาไว้ก็หลักๆเราต้องการนี่พร้อมตัว GB ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ให้เปลี่ยนไปไหนนี่แล้วก็สำคัญก็คือมันจะต้องเป็นมันจะมีตัว activate Lora เป็น prompt activate ส่วนใหญ่ให้เพื่อนๆกด double click ที่ว่างทีหนึ่ง search หา power Lora ของ RGT อันนี้ผมเอาไว้ใช้เรียกดู info เฉยๆพอกดเรียก Lora แล้วกดคลิกขวาทีหนึ่ง show info นี่กด fetch info นี่มันจะช่วยหาคีย์เวิร์ดที่มันเอาไว้ใช้เรียกใช้งาน Lora ตัวนี้เช่นนี้ผมจิ้มทีหนึ่งตรงนี้กด copy นะฮะ copy มันก็จะ copy ให้เราอัตโนมัติก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนในช่องนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นคีย์เวิร์ดของ GB แล้วก็กด7เลยไก่แก่จุงวัวเป็นสไตล์ GB โอเคนะก็คือวิธีใช้คร่าวๆผมว่าปิดไปลองลบคีย์เวิร์ด activate มันจะรันให้นะจะเจนภาพ GB ให้นะแล้วลบคีย์เวิร์ดก็ทดสอบดูได้ครับเพราะเราล่าพวกนี้มันถูกเทรนมาหลายคนหลายแบบเราไม่รู้เห็นไหมฮะเพราะงั้นลอร่าตัวนี้มันต้องการคีย์เวิร์ดนะสำคัญเลยไม่งั้นมันจะไม่ได้เอฟเฟกต์เป็นพอรู้สำหรับเพื่อนใหม่นะคนเก่าก็น่าจะรู้กันหมดแล้วโอเคนะก็คือหลักๆผมแค่จะมาแชร์แค่นี้แหละวันนี้ก็คือวิธี install Comfy UI ผ่านสคริปต์ตัวใหม่ที่ผมเวอร์ชัน3นะฮะอันนี้ก็แนะนำให้ใช้ปี 2026ผมต่อไปนี้ผมคงใช้อันนี้นะฮะเพราะว่ามันง่ายดีเนาะดาวน์โหลดโมเดลจิ้มจึ๊กทีเดียวก็เสร็จละส่วนถ้าเราต้องไปดาวน์โหลดโมเดลคัสตอมอื่นๆเราก็จะมาใช้วิธี wget เหมือนเดิมไม่ไหนๆก็เกี่ยวกับการดาวน์โหลดสมมติไป Hugging Face คล้ายๆCVAI ให้เพื่อนๆควรมี ID ไว้ดาวน์โหลดโมเดลต่างๆก็ใครที่ยังไม่มีก็ไซน์อัพส่วนผมมีแล้วก็จะล็อกอินนะซึ่งสมมุติว่าเราเสิร์ชหา Stat Image Color Book เป็นแนวสำหรับใครที่จะสายทำงานขายอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะเพื่อนๆก็มาที่อันนี้เซิร์ชหายไหมก็เซิร์ชธรรมดาเลย Set Image Lora แล้วมาที่ไฟล์ Version แล้วมาที่คลิกที่ไฟล์นี้ไฟล์ที่ชื่ออันนี้Depth Tensor แล้วมากดลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์อันนี้ใช้วิธีแบบแมนนวลบ้านๆนะก็เหมือนเดิมปิดไปก่อนส่วนอันนี้เป็นหน้าเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆห้ามปิดนะครับปล่อยทิ้งไว้ให้กดแท็บใหม่กดบวกอันนี้โอเคปกติจริงๆถ้าเกิดสมมติเราอยู่ใน workspace ใช่ไหมให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายบวกนี้แล้วสังเกตข้างบนนี้มันจะอยู่ใน workspace ใช่ไหมเพื่อนๆมานี้ก่อนแล้วเป็นคลิกไปเรื่อยๆ Comfy UI โมเดลแล้วก็ Lora เพราะงั้นสิ่งเราต้องการก็คือก่อนที่เพื่อนมันจะเปิด Terminal ให้ตรงนี้ขึ้นว่า Lora เห็นไหมตามนี้แล้วค่อยกด Terminal ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ Lora แล้วแหละก็ไปที่ Hugging Face แล้วก็กด Copy Link ดาวน์โหลดลิงก์นี้กดจิ้มตรงนี้ทีนึงกลับมาหน้า Jupyter พี่คำสั่ง wget อันนี้วิธีเก่านะซึ่งยังใช้ได้ดีไม่ควรทิ้งควรรู้ไว้ด้วยก็เป็นการดาวน์โหลด Lora ด้วยมือของเราเองนี่ก็ Coloring Book ก็เหมือนเดิมเวลาเราดาวน์โหลดพวก Lora ให้เพื่อนๆมาอ่านหน้าเนี่ยโมเดลการ์ดลิงก์นี่ซึ่งเขาจะบอกว่าวิธีเซตวิธีใช้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอก recommend weight 0.7 ก็มาอ่านโอเคอันนี้ก็เป็นพร้อมที่เขามีให้เราทดลองผมชอบอะไรราชาพี่ไปใส่ใน Comfy UI ของเราไปใส่ในพร้อมทดลองดูก่อนแล้วก็กดเหมือนเดิมกด C กด Edit เพื่อ refresh โมเดลที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมา
เรามาลองดูกันว่า coloring book มันมีใน CV AI ไหม Pro Info คืออันนี้มันดูได้ CV AI มีด้วยโอเคอย่างก็คือกดนี่คือคีย์เวิร์ดสำหรับเอาไว้ activate อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ดูนะเราไม่ได้ใช้งานเอาไว้ใช้ดูเพื่อนๆก็เอาคีย์เวิร์ดตัวนี้มาใส่อันนี้เป็นตัว activate keyword ที่เหลือก็ลองเจนดูแล้วเขาแนะนำให้เวท 0.7 ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเวท 100% ก็จะได้ประมาณนี้เขาแนะนำให้0.7 เราก็เชื่อเขาลองก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกเพื่อนๆมาลองเปลี่ยนมาแก้มาเลยเป็นไงฮะชีวิตจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่ทำพวกหนังสือขายใช่ไหมหนังสือระบายสีอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เป็นไอเดียก็พิมพ์พร้อมง่ายๆเลยก็ได้ Classic Style White Background Coloring สมมติเราเก็บคีย์เวิร์ดพวกนี้เอาไว้เราจะเปลี่ยนใหม่เป็น a cat เรายังทำภาพอื่นพอให้เป็นไงฮะหลั่นล้าเลยใช่ไหมครับ whatever ลองภาษาไทยดูเป็นยีราฟยีราฟภาษาไทยเลยได้ปนกับภาษาอังกฤษของเขาลายเส้นเขาตัดสวยเลยเนี่ยงานละเอียดเลยโอเคสงสัยผมต้องไปทำหนังสือระบายสีรูปเด็กแล้วครับได้มีงานส่งลูกค้าส่งงานกันที่ไหนบ้างครับส่งนู่นสตีบ้างอะไรบ้างโอเคนะฮะก็หลักๆวิธีใช้ดาวน์โหลดหลักๆที่จะมาแนะนำก็คือจะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลดจากเทมเพลตดาวน์โหลดโมเดลต่างๆจากเทมเพลตเพื่อนๆต่อไปนี้เพื่อนๆก็ใช้ดาวน์โหลดได้เลยอย่างอันนี้มันใหม่ล่าสุดมันคงยังไม่ซัพพอร์ตนะมันคงยังไม่มีในดัตต้าเบสเขาก็ถ้าเจอแบบนี้เราก็คงต้องไปเรียกว่าไปดาวน์โหลดด้วยมือนะฮะเอาไว้ถ้าเกิดต้องการจริงๆเราก็ค่อยมาหาได้แหละถ้าเจออย่างนี้ก็คงข้ามไปก่อนฮะไปเล่นอะไรที่มันมีให้ดาวน์โหลดเพราะว่า LTX มันเพิ่งมาใหม่ล่าสุดบางทีเขากำหนดเขายังไม่อัปเดตให้อันนี้มีด้วยโอเคนะฮะก็หลักๆก็คือผมคงมาแชร์วิธีดาวน์โหลดวิธี install Comfy UI แบบใหม่ซึ่งต่อไปคลิปที่เพื่อนๆฟังอยู่ตอนนี้ผมจะแปะหรือว่าปักเอาไว้เป็น reference สำหรับเพื่อนใหม่อื่นๆในอนาคตวิธี install Comfy UI นะฮะก็หวังว่าคนใหม่ๆก็จะรู้วิธี install จากคลิปนี้แทนนะก็หลักๆในส่วนของแนวทางการทำคลิปปีนี้ของผมก็คงจะผมตั้งใจจะเน้นในเรื่อง Cinematic Filmmaker ทำMV ทำอะไรเงี้ยจะเน้นแนะนำวิธีการสร้าง MV อย่างเช่นเนี้ยผมเพิ่งลงตัวใหม่เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะก็คือเป็น MV ตัวใหม่ที่ผมก็ใช้แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ Comfy ไว้นะผมใช้ทั้ง Gemini ใช้ทั้งหลายๆตัวรวมๆกันสำหรับใครที่อยากเห็น workflow ในการทำ1 MV แบบนี้ก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะว่าอยากรู้อะไรบ้างซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนส่วนใหญ่ติดเรื่องอะไรบ้างนะถ้าผมรู้ว่าใครติดเรื่องอะไรในการทำ MV มีปัญหายังไงว่าใช้เครื่องมือไม่ถูกหรือคิดไม่ออกว่าจะเริ่มยังไงนี่ผมก็มีแนวทางสำหรับคนที่อยากรู้ผมก็จะได้ทำคลิปไว้แก้ปัญหาในจุดนั้นฮะถ้าไม่มีใครถามผมก็ทำไปตามอารมณ์ทำบ้างไม่ทำบ้างนะฮะก็ประมาณนั้นก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการเล่นคอมฟี่ไว้แต่ว่าคิดว่าปีนี้น่าจะไม่ใช่แค่คอมฟี่นะผมจะรวมเครื่องมืออื่นๆเข้ามาด้วยอย่างรีวิวคร่าวๆผมไปนั่งเล่นฮิกฟิลแต่ฮิกฟิลมันไม่ได้ฟรีนะฮะมันเป็นอะไรที่ผมมานั่งเล่นเนี่ยCinematic Studio มาสตูดิโอตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องการสร้างภาพได้ค่อนข้างดีได้อารมณ์ได้อะไรผมก็มาเจนไว้ในนี้หลักๆก็มันสามารถสร้างแต่ใน Comfy UI ก็ทำได้เหมือนกัน สายฟรีก็ทำได้เหมือนกันก็คือไปใช้ Comfy UI ใช้ Nano Banana ก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่คนชอบนะโอเคนะก็หวังว่าเพื่อนใหม่ก็คงจะได้ไอเดียในการ install Comfy UI กันบ้างนะครับแล้วก็วิธีดาวน์โหลดโมเดลง่ายๆก็อย่าลืมครับแนะนำชีวิต AI นะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการการเจนรูปภาพเจนวิดีโอเจนเสียงเพราะงั้น CVAI นี้แนะนำเลยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนที่รวมโมเดลฟรีๆที่คนอื่นเขาเทรนมาเรามาใช้ได้ง่ายๆเลยโมเดลอันนี้เราก็คือแค่เอาของเขามาใช้เอาไปต่อยอดทำ
อะไรได้มากมายเลยส่วนใครมีปัญหาอะไรหรือติดขัดวิธีใช้ Comfy UI ในอนาคตก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ไว้ก็ได้นะครับก็คือหลักๆคลิปนี้จะเป็นเหมือนคลิปที่ผมเอาไว้ใช้เป็น reference ในการให้เพื่อนๆสอนวิธี install Comfy UI นะเพราะงั้นต่อไปผมจะไม่ลงรายละเอียดในการใช้รันพอร์ตหรือในการใช้ Comfy UI แล้ว install ใหม่นะฮะเพื่อนๆก็จะมาดูในคลิปนี้แทนได้เลยนะวิธีดาวน์โหลดโมเดลวิธีอะไรแต่โมเดลอะไรอื่นๆแปลกๆที่มันดาวน์โหลดยากผมก็เดี๋ยวจะมาก็คงยังมาแชร์วิธีลงรายละเอียดให้ดูฮะอย่างพวกโมเดลใหม่ๆ LTX อะไรพวกเนี้ยมันจะลงยากนิดหน่อยบางทีเราก็จะมาดูกันครับเพราะงั้นก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเจนรูปภาพนะครับเราไว้ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันครับสวัสดีครับ